ถ้าเป็นการร้องก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนผมม.1 ครับเพราะว่าชื่นชอบเพราะว่ามีหน้ากากทุเรียนเป็นไอดอลก็เหมือนแบบเป็นอินสปิเรชันว่าเราอยากจะเป็นศิลปินด้วยใช่ครับแล้วก็เรื่องการเต้นเนี่ยมาจากในรายการเลยครับถ้าย้อนไปประมาณเกือบ10 ปีผมชอบการร้องกว่าแน่นอนผมไม่เคยเรียนเต้นจริงจังขนาดนั้นนะครับเคยเรียนเต้นแค่เหมือนว่าไปเข้าคลาสเพื่อที่จะเต้น cover จริงๆก่อนเข้ารายการผมเคยเต้น cover ครับฝึกเต้นกับเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยนะครับแต่ยังไม่เคยเรียนร้องมาก่อนเลยเรื่องร้องนี่เพิ่งมาฝึกตอนเข้ารายการเลยก่อนเข้ารายการคงชอบเต้นก่อนคงเต้นมาตั้งแต่ประมาณม.2 เพราะคงเริ่มชอบแบบว่าพวกศิลปินเกาหลีอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าเวลาเขาขยับมันมีเสน่ห์ผมเริ่มเต้นตั้งแต่ตอน4 ขวบหรือจนมาอีกทีตอนอายุ13ครับช่วงม.1 ก็ไปแข่ง cover ได้ที่2ของประเทศเป็นตัวแทนไปแข่งที่ประเทศอเมริกาสวัสดีครับวิลเลียมได้ยินไหมครับครับได้ยินครับโอเคพร้อมไหมไม่พร้อมไม่พร้อมก็โอเคครับจบกันแค่นี้แหละพร้อมแล้วครับพร้อมโอเคพร้อมเนาะก็ทำไมถึงมาตัดสินใจถึงมาประกวดรายการนี้ใช่ไหมครับเอาจริงๆผมว่างผมช่วงนั้นผมไม่มีอะไรทำมากกว่าแบบผมเล่นแค่กีตาร์วันๆกับเรียนเราว่างแล้วเราแบบอยากทำอะไรสนุกๆทำเราก็โอเคงั้นเราลองดูจากฉันคนเดิมก็ตอนแรกไม่คิดว่าตอนที่มาออดิชั่นเนี่ยจะต้องเต้นด้วยซึ่งเราก็ทำตัวไม่ถูกเราก็เลยบอกเพื่อนว่าอีก2 วันจะแบบออดิชั่นละก็ให้เพื่อนสอนให้มีแค่2 วันครับผมสวัสดีครับผมชื่อตุ้ยนะครับผมหรือว่าน้องหมูตุ้ยนะครับผมก็คือในโปรเจกต์อัลฟาการออดิชั่นทั้งหมดผมคือคนแรกที่แบบได้มาคือผมพูดตรงๆว่าตอนนั้นผมค่อนข้างไม่มีลุคอะไรเลยหมายถึงว่าผมใส่กางเกงยีนสีดำๆครับกับเสื้อเชิ้ตสีเข้มๆแล้วแบบเรายังตื่นเต้นไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยพี่เขาก็ เรียกให้เข้าไปแล้วอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักท่านี้มันจะเป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายมั้งที่เราจะมาจริงจังกับตรงนี้อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้ตรงนี้จริงๆก็ผมต้องไปโฟกัสอย่างอื่นว่าจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับตอนนี้อายุ18จะ19แล้วครับปีนี้เรียนอยู่ที่จุฬาครับคณะวิศวะจริงๆตอนแรกผมแบบจะไม่มาทางนี้ละผมเรียนวิศวะไงก็กะจะแบบตั้งใจเรียนให้มันแบบได้ดีกรีดีๆแต่พอมารู้ว่าโปรเจกต์นี้มันหาแบบศิลปินมันก็ดูเข้าทางกับผมอยู่เพราะว่าผมก็เคยเต้นมาก่อนแต่ว่ายังไม่ได้เรียนร้องมาก่อนก็เลยแบบน่าจะมาพัฒนาด้านร้องในโปรเจกต์นี้ได้ร้องเพลงเชียร์ร้องแบบไก่ย่างถูกเผาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบตอนแรกก็ส่งคลิปครับแล้วก็เหมือนว่ารอพี่เขาโทรมาแบบว่าไปออดิชั่นที่แบบที่ตึกอีกทีสวัสดีครับผมชื่อพิเชษพงษ์จิเดชสกุลวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อหงครับแต่พอมาออดิชั่นที่ตึกมันก็แบบว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นวันที่หัวโล่งเหมือนพี่เขาทำอะไรผมก็ทำเต้นลีดอยากดูเต้นลีดโอเคลูกพร้อม3 4ลูกเร็วน้องเต้นลีดให้ดูหน่อยเพราะเอาจริงเหรอพี่ตรงนี้เลยนะโอเคได้เอาพี่อะไรเงี้ยผมก็น่าจะเป็นเพราะผมทำทุกอย่างที่เขาบอกเลยอะไรเงี้ยครับสวัสดีครับนายและพี่พงศ์สุภทินีกิจเดชานะครับชื่อเล่นชื่อเลโก้ครับอายุ16 ปีครับผมเหมือนครูที่เขาเคยเห็นเราตอนอายุ13ตอนไปแข่ง cover อย่างเงี้ยเขาติดต่อมาหาแม่มาแบบมีรายการของ GMMTV อยู่เขาหาไอดอลอะไรเงี้ยแบบลองถามเลโก้หน่อยว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นไม่รู้อะไรโดนใจผมแบบตอบไปหาแม่แค่ว่าแบบได้ดิแค่นั้นเลยผมรู้สึกว่าความสามารถผมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะตอนนั้นก็เลยขายขำไปเลยเมื่อยตูดอยู่ครับ นั่งรถนานกว่านั้นครับเพราะว่าแวะปั๊มด้วยเพราะผมรู้สึกแรกๆแล้วความสามารถเราน่าจะเท่ากับคนอื่นงั้นเราก็ขายคาแรคเตอร์เราเลยแล้วกันก็ตอนที่รู้ว่าติดเป็นไฟนอล27โหตกใจมากตื่นเต้นมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกผมไม่เคยไปแข่งขันเลยแสดงว่าผมไม่รู้เลยว่าความสามารถเหมือนสแตนดาร์ดของเด็กอายุเท่าผมหรือประมาณผมอะไรเงี้ยเขาเก่งขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตกใจมากว่าแบบเฮ้ยเราติดจริงๆหรออะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจ
รู้สึกเพลงนั้นมันยากมากสำหรับผมแล้วมันก็ต้องใช้แรงเยอะมากๆมันเป็นเพลงที่เหนื่อยมากเพลงหนึ่งเลยครับพอตอนเต้นเราก็ต่อท่ากันหลายชั่วโมงอยู่ครับจำได้เลยวันนั้นแบบกลับบ้านไปก็คือนอนตื่นมาอีกเช้านึงก็คือปวดทั้งตัวเหมือนมันใช้กล้ามเนื้อแบบหลายส่วนมากในการเต้นเพลงนี้เพลงมันค่อนข้างจะใช้ energy เยอะค่อนข้างจะเหนื่อยเวลาร้อง แต่ก็ดีใจที่แบบว่าพอสุดท้ายไม่ได้ร้องทั้งเพลงแค่แบบว่าร้องแค่บางท่อนแล้วส่วนมากก็ได้แรปด้วยก็เหมือนแบบแบ่งเบาภาระคงได้เยอะพอสมควร สำหรับผมอะด้วยความที่ผมชอบเต้นอยู่แล้ว การได้ลองอะไรใหม่ๆสำหรับการเต้นอะผมสนุกกับมันมาก ถึงแม้ว่ามันจะฝืนร่างกายไปบ้างหรือมันแบบว่าแรกๆอาจจะดูเก๊กๆกังๆบ้างแต่ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกมากอะในการแบบได้ทำอะไร ผมเป็นคนชอบรับท่ารับอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะ เรื่องการเต้นก็น่าจะเป็นช่วงที่ผมเครียดอยู่นะเพราะว่าแต่ละคนเขาเหมือนเคยมีพื้นฐานการเต้นมาก่อนแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือผมเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไม่รู้อีหนูอีเหน่อะไรเลยคือผมจำท่าได้นะแต่ว่าร่างกายมันไม่ไปตามเราไม่ไปตามสมองเราอะวันนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ขึ้นสเตจแล้วมีคนดูเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นขึ้นสเตจที่แบบทั้งเต้นและร้องและแสดงด้วยมันก็คือการเหมือนเราเป็นไอดอลเรามันคือเหมือนการที่เราเต้นแล้วเราสื่อสารออกไปโดยมีเสียงเราด้วยแบบตื่นเต้นมากแล้วแบบคนเยอะมากทั้งคนดูแล้วก็แบบพี่ๆศิลปินพี่สตาฟทุกคนแบบตื่นเต้นมากจริงๆครับตอนนั้นเพราะว่าผมจำวันนั้นได้ดีมากๆมันเอาจริงๆผมพูดแล้วผมร้องไห้พอผมเพอร์ฟอร์มเสร็จมันแบบไม่ได้เห็นคนอื่นร้องไห้นะแต่แบบอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆที่เราร้องไห้มาเพราะว่าเราได้เห็นภาพที่แบบว่าศิลปินเห็นมันแบบเราอยู่ตรงเวทีแล้วก็คนมันเยอะมากๆแบบผมไม่รู้ว่ากี่คนมันแบบเรามองไม่เห็นใครเลยเพราะแต่ละคนแบบเป็นแบบจุดๆมันเลยแบบว่าทำให้เราแบบว่าเราอยากจะเห็นภาพนี้มานานแล้วเราไปคอนเสิร์ตเราได้เป็นแต่คนดูเราไม่ได้เป็นคนเพอร์ฟอร์มให้คนดูอย่างเงี้ยซึ่งแบบพ่อผมก็เคยพูดกับผมว่าเราไปชอบใครชอบได้ชอบศิลปินได้แต่ว่าเราต้องเห็นเขาเป็นอินสปิเรชันแล้วก็ทำให้เราไปอยู่ถึงจุดนั้นให้ได้แล้วก็ให้คนมองเราเป็นแบบที่ผมมองเขาในเมื่อก่อนให้ได้โชว์นี้เวทีนี้เป็นของเราครับน้องวิลเลียมครับจากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉันไม่รู้เธออยู่ที่ไหนตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบรรยากาศตอนนั้นเราตื่นเต้นมากเราเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นเวทีแล้วแบบว่าให้พี่ศิลปินรุ่นพี่ดูมันแบบว้าวมันตกใจอ่ะมันแบบเราเห็นเขาแต่ในทีวีแต่ว่าเราต้องมาเจอเขาตัวจริงแล้วก็ต้องร้องเพลงให้เขาฟังอีกอ่ะเราไม่รู้เลยว่าคอมเมนต์เราจะเป็นยังไงแต่เราไม่สนใจเพราะว่าเราเอาสิ่งที่เราแบบมีอยู่ในตัวเพอร์ฟอร์มให้เขาดูว่าเป็นยังไงผมก็คิดมาตั้งแต่แรกว่าผมจะเอาจุดแข็งของผมนี่แหละให้คนดูว่าผมคือเมนโวคอลนะผมชอบการร้องเพลงนะอะไรเงี้ยก็คือแบบบอกเขาไปตรงๆผ่านเสียงเพลงเลยว่าผมชอบแม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมาขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความรักผมขอพูดมาว่าเมื่อก่อนผมบิลีฟครูจากมหาลัยมากๆแบบไม่เคยเชื่อใจครูอื่นเลยแต่ว่าพอมาที่นี่ที่แกรมมี่เนี่ยมาฝึกทุกวีคเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งจุดบกพร่องของเราเยอะมากๆสิ่งที่เราถนัดที่สุดกลับเป็นสิ่งที่แบบมีบาดแผลเยอะที่สุดตอนแรกผมพูดเลยว่าผมท้อผมจะแบบโทรบอกพ่อแล้วว่าพ่อไม่อยากอยู่แล้วมันเหนื่อยมันไม่อยากทำต่อแล้วอะไม่ใช่ทางของเราเลยอะแต่ว่าพ่อก็บอกว่าทำไปเถอะนึกซะว่าเรียนเต้นเรียนร้องฟรีผมก็แบบโอเคก็ได้พ่อโอเคงั้นก็ได้ก็ลองไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้โอกาสนี้ที่แบบว่าเราได้เรียนเนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วกันทรงอย่างแบดเพลงที่ผมต้องเต้นเป็นกลุ่มเพลงที่2รู้สึกว่าชอบอยู่ดีก็ชอบการเต้นขึ้นมาเลยเพราะว่าหลักๆก็จะเป็นไทป์ของเพลงด้วยไวบ์ของเพลงเพราะว่าเป็นเพลงร็อกแน่นอนเป็นเพลงร็อกแล้วผมชอบอะไรเงี้ยผมเคยแสดงมันด้วยวิธีการเล่นกีตาร์กับร้องเพลงอย่างเดียวไม่เคยทำอย่างอื่นเลยแต่ตอนนี้มันในรูปแบบการเต้นพอเราลองคิดเยอะๆ
การร้องล็อกมันก็มี movement นี่แล้วทำไมเราไม่ adapt movement เป็นท่าเต้นล่ะอะไรอย่างนี้ก็หา left ต่างๆมันก็ทำให้ผมอินกับการเต้นในวันนั้นมากๆจะเต้นกี่รอบก็ได้เพราะว่ามันน่าจะเหมือนเดิมตลอดเพราะว่าผมตีความมาอย่างถี่ถ้วนมากที่สุดเพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่บอกเลยว่าแบบเป็นเพลงที่ร้องยากมาก โอ้ที่ไอ้เจ้าฉันไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ เก่งชิบหายเลย จำคำผมไว้เลยนะ วันหนึ่งวิลเลียมจะต้องดังระดับโลกแน่นอน ถ้าไม่หยุดซะก่อน วิลเลียมครับเป็นคนที่มีศักยภาพมากด้านการร้องครับผมชอบฟังน้องเขาร้องมาก เป็นคนที่คงฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าแบบมันทัชถึงใจ น้องเก่งมากๆกลายเป็นว่าตอนนี้ผมสามารถแบบว่าเรียนรู้อะไรจากน้องได้เยอะมากๆเหมือนกันเขาคือศิลปินคนหนึ่งแล้วอะเราว้าวมากแล้วก็แบบตอนนั้นปักตัวเองเป็นแฟนคลับพี่วิลเลียมเลยอย่างหนึ่งที่แบบวิลเลียมเก่งเลยนะคือวิลเลียมเป็นคนที่ใช้เสียงตัวเองเหมือนแบบใช้เป็นมนต์สะกดหรือใช้เป็นอะไรสักอย่างที่แปลว่าคุณร้องอย่างเดียวแล้วแบบทุกคนจะแบบคล้อยตามคุณไปหมดเลยเวลาทุกครั้งที่ได้สอนวิลเลียมไม่ว่าครูกรีนจะสอนเองหรือทีมครูที่ช่วยกันสอนเราก็จะพูดกันอยู่ตลอดว่าโหอยากให้เด็กคนอื่นๆน่ะรับโน้ตได้ไวเหมือนวิลเลียมจากเด็กเต้นแบบไม่ได้อะไม่ได้จริงๆโอเคเรื่องร้องไม่มีปัญหาเขาแบบเขาเรียนมาทางนี้แต่เรื่องเต้นน่ะคือไม่คิดว่าเขาจะกลายเป็นคนเต้นดีได้ในระยะเวลาเท่านี้ก็โชว์แรก EP 1 เป็นเพลงแน่ใจไหมครับของพี่นนทนนท์ แน่ใจใช่ไหมนี่พร้อมจะฟังคำตอบนั้นจะนึกได้ไหมถ้าเธอไม่ฟังไม่ไปเรื่องที่มีฉันพูดไป ปัญหาหลักๆของผมอะมันไม่ใช่การร้องหรือการเต้นขนาดนั้นมันคือการสื่อสารนี่แหละซึ่งผมไม่เข้าใจว่าการสื่อสารมันคืออะไรนะตอนนั้นผมไม่เก็ตกับตัวเองอะมันยังไม่เข้าใจอะผมเลยคิดว่านั่นแหละก็เป็นเรื่องที่โดนคอมเมนต์เหมือนกันว่าการสื่อสารไม่ดีคือพอโชว์แรก EP 1 ใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าอันนี้คือปัญหาหลังเราแล้วหลังจาก EP 1 ปุ๊บบิ๊กแรกโจทย์เพลงไวรัลผมก็ได้อยู่มันนี่แฮนนี่ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีทำงานเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยอยู่กับพี่ฮงอะไรเงี้ยพี่ไทม์ซึ่งแบบเขาก็สื่อสารออกมาได้ค่อนข้างโอเคซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเราเข้าใจละคือเหมือนผมแค่มองกล้องเฉยๆแต่ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ผมแค่มองกล้องแล้วผมก็คิดว่าผมจะต้องเต้นท่าอะไรต่อไปอะไรเงี้ยก็แน่นอนว่ามันก็สื่อสารไปไม่ถึงผมจะเต้นดีร้องดีแต่ว่ามันก็สื่อสารไปไม่ถึงมันเลยทำให้ผมไม่ได้โดดเด่นตุ้ยแค่ต้องสื่อสารให้มากขึ้นนะครับตั้งใจเกินไปอ่ะตุ้ยแค่สื่อสารกับสิ่งที่กำลังร้องอยู่แค่นั้นเลยแล้วตุ้ยจะใช้นิ่งได้มากกว่านี้อีก อันนี้ตั้งแต่ดูโชว์มารู้สึกหลายวีครู้สึกครั้งนี้ที่หัวใจของทีมมันแตกสลายมันไม่มีทีมอยู่ในนั้นตุ้ยคือคนเดียวที่รอดที่สุดบนเวทีนี้แต่สิ่งที่พี่รู้สึกมันขาดคือเราเป็นแค่ผู้นำโชว์แต่เราไม่จูงมือเพื่อนไปด้วยคือแค่เราได้ยินคำนั้นเราก็ไม่อยากทำอะไรต่อแล้วเราก็แบบมันเราอยากคือเราอยากเป็นไอดอลเราอยากมีวงแสดงว่าสิ่งสำคัญของมันคือการเป็นวงอ่ะคือการที่อยู่ด้วยกันเราทำมันออกไปแต่ตอนนั้นผมแทบจะพลิกเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะแต่โชว์ที่ทำให้ผมค้นพบตัวเองอะว่าศิลปินคืออะไรสิ่งที่เราอยากเป็นคืออะไรคือวายไลน์ลายกระลังหลังจากวีคเพลงโจ๊กตอนแรกตอนนั้นที่คิดมาเลยคือเราจะไม่ให้ทีมนี้แพ้แน่นอนเราไม่สนหรอกว่าเราเป็นเบสเบต้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเราจะให้ความตั้งใจของเพื่อนที่ตกไปแล้วเราจะมาเศร้าอีกวีคหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ปะเราก็แค่แบบอยากทำออกมาให้เต็มที่ตุ้ยผมอยากร่วมงานด้วยตั้งนานแล้วอยากทำโชว์ด้วยกันนานมากแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำโชว์ด้วยกันตอนเพลงวายไลน์มันก็เลยเป็นเพลงที่ทำให้ผมได้โชว์ศักยภาพของผมได้เต็มที่มากที่สุดเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ทำกับคนที่ผมแบบอยากทำด้วยมาตั้งนานแล้วสบายใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วผมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากถ้าสมมติไม่ได้มีเพื่อนๆทุกคนอ่ะผมก็คงไม่ได้เป็นตุ้ยที่มาอยู่ในวันนี้อะไรเงี้ยคื
คือปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเอาความมันสนิทกันจริงๆมันแบบบางโมเมนต์มันแทบจะลืมไปเลยว่ามันมาแข่งขันกันอะไรเงี้ยมันแบบมันสนิทกันมากเป็นเหมือนเพื่อนตายคนหนึ่งที่มีความชอบเหมือนกันอะไรเงี้ย พี่ตุ้ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ไม่นิ่งบีทบ็อกซ์ร้องเพลงเต้นไปเรื่อยทุกที่ไม่เคยหยุดถ้าหยุดก็คือหลับ พี่ตุ้ยเป็นคนดูครบเครื่องตั้งแต่แรกๆเลยพอแบบยิ่งเราเห็นโชว์ปุ๊บแบบโอเคคนนี้ก็น่าสุดยอด รู้อยู่แล้วเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งแต่แบบว่าพอน้องไม่กดดันอ่ะมันดีมากๆเลยแบบเหมือน very very small ผมรู้สึกว่าโชว์ของ Very Very Small มันเป็นโชว์ที่ทำมาเพื่อการแข่งขันแบบ 100% นะผมใส่สิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนไม่ค่อยได้ทำก็คือการแรปลงไปกรูฟการแรปต่างๆซึ่งไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เทคนิคการร้องบางอันที่ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็การบีทบ็อกซ์คือผมรวมเอาทุกอย่างที่ผมทำได้ความสามารถตอนนั้นมาใส่ในโชว์นี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าโชว์นั้นมันเป็นโชว์ที่บอกว่าผมมีสกิลอะไรบ้างเรามั่นใจมากว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะวันหนึ่งตุ้ยมันฉายแสงแล้วมันจะไม่มีใครหยุดมันได้ซึ่งก็จริงเพราะในวีคที่ตุ้ยฉายแสงโอ้โหออร่ามันมาหมดเลยจังหวะจะเงยหน้ามันรอแล้วกรรมการก็ชมแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากว่านี่แหละกรรมการเห็นตุ้ยในแบบที่เราเห็นสักทีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกกับตุ้ยคือก่อนหน้านี้ตุ้ยจะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองคือมันเราเห็นได้แหละในรายการเหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถปลดปล่อยเสน่ห์ออกมาได้ 100% เนี่ยความมั่นใจมันไม่เต็มร้อยแล้วมันค่อยๆดีขึ้นจนวันหนึ่งพอเขาสลักความไม่มั่นใจนั้นมันหลุดออกอ่ะโอ้โหมันแบบมันชายนิ่งมากๆเลยไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเลยนะครับน้องนัทครับจุดแข็งของผมน่าจะเป็นเรื่องเต้นครับเพราะว่าผมเพิ่งได้มาฝึกร้องเพลงช่วงเข้ารายการเนี่ยครับตอนเข้ารายการเพลงแรกที่ผมเลือกก็คือคุณและคุณเท่านั้นครับเห็นไกลๆกูบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นไกลๆกูบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ผมชอบฟังอยู่แล้วตอนเด็กๆครับแล้วผมรู้สึกอยากทำเพลงนี้ออกมาในแนวของผมเองบ้างก็เลยเลือกเพลงนี้มาครับถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแน่ๆครับพี่แกงส้มเขาก็เป็นเจ้าของเพลงคุณและคุณใช่ไหมครับแล้วเขายังเป็นกรรมการผมอีกรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้มันดีที่สุดเพื่อให้เขาภูมิใจที่เราเอาเพลงของเขามาโชว์ครับเรื่องเต้นไม่มีปัญหาแต่พี่ยังอยากเห็นนัดในแบบอื่นเพิ่มเติมถ้าเทียบกับโชว์คุณและคุณครั้งที่แล้วมันมีความคล้ายกันอยู่อะรอดูที่มันแบบแตกต่างกว่านี้อีกแต่พอได้มาอยู่ในโปรเจกต์แล้วมันต้องทำเพลงหลายๆแนวครับมันเลยทำให้ผมต้องหามุมใหม่ๆของตัวเองเพื่อให้ไปฟิตอินกับเพลงต่างๆครับอย่างเช่นเพลงมีแฟนแล้วก็จะเป็นเพลงที่แบบแนวน่ารักหน่อยเพลงอย่างแบดก็จะมาแบบแนวแบดๆหน่อยมันก็จะมีอีกหลายมิติเลยครับที่ผมต้องแบบไปฝึกแล้วก็ไปหาตัวเองใหม่ๆชอบโชว์วายไลน์ครับเป็นจุดเปลี่ยนของผมเหมือนกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมไม่ต้องคิดอะไรเลยในตอนเพอร์ฟอร์มผมรู้สึกแค่ไปสนุกกับเพื่อนในทีมครับคิดว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาจุดที่ผมข้ามความขี้อายแล้วก็เพอร์ฟอร์มเต็มที่ใช่ไหมครับสมมติถ้าเกิดผมอายผมก็จะไม่ได้สามารถโชว์ศักยภาพของผมได้เต็มที่ใช่ไหมคือถ้าเกิดขี้อายมันก็แค่แบบอายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบคนอื่นเขาทำกันนะครับผมก็เลยเลิกเป็นคนขี้อายมาตั้งแต่ตอนนั้นถ้าหากว่าฉันคือเปลวไฟเธอก็คือสึนามิคลื่นลูกใหญ่ส่วนตัวแล้วพี่รู้สึกว่าอารมณ์มันยังไปไม่ถึงตอนที่ผมลงจากอัลฟามาใช่ตอนนั้นผมก็เสียใจนะครับที่ผมทำได้ออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของผมเหมือนกันที่ผมได้ลงมาเป็นเบต้าแล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบไม่คิดผิดที่เลือกเพลงคิดตัวไหนครับแม้ว่าฉันจะบินได้ไวเหนือแสงแต่ภาพของความทรงจำยังคงถึงแทนเพลงนั้นก็จะเป็นพี่ชาย
ที่จะคอยหาคำพูดอะไรตลกๆให้เราเสมอหมายถึงว่าเขาอยากพูดอะไรให้เรารู้สึกดีขึ้นแหละแต่เขาไม่รู้จะพูดว่าอะไรเงี้ยแต่เราสัมผัสได้ถึงความแบบหวังดีของเขาอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบว่านิ่งก็นิ่งเลยมีความสุขก็มีความสุขเลยแบบตลกดีอะไรเงี้ยอยู่เขาแล้วแบบพี่เขาแบบเหมือนเติมไฟให้ชีวิต หลังจากที่พี่นัทลงจากอัลฟามาเหมือนพี่นัทแบบปลดล็อกแบบว่าเหมือนไม่จำเป็นต้องพะวงอ่ะเหมือนเคยคุยพี่นัทบอกว่าเหมือนแบบอัลฟามันต้องแบบมันเก่งๆมันพะวงแต่พอลงมาเหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเสียแล้วทำเต็มที่อยู่กับทีมเมตาแล้วคือเขาแบบเขาดูมีความสุขเขาดูร่าเริงเขาดูพูดเยอะขึ้นเขาดูแบบแฮปปี้เขาดูแบบขำอ่ะ ด้วยความที่ personality มันคล้ายๆกันมันจะค่อนข้างจะเกรงๆนิดนึงบอกว่าเอ๊ะต้องพูดอะไรควรจะพูดอะไรไหมตอนนี้แบบว่าค่อนข้างจะเงียบไปนิดนึงแล้วพอมาอยู่ในวงเดียวกันอีกอะกลายเป็นว่าเราพูดมากขึ้นทั้งคู่ผมเจอพี่นัทครั้งแรกอะผมรู้สึกว่ามันผมเจอพี่ฮงคนที่สองเขานิ่งเขาแบบเขาอยู่ตรงเขาทั้งหล่อเขาทั้งน่ารักและเขาทั้งมึนในคนเดียวกันแบบเพอร์เฟกต์มาก ตอนที่อยู่บนบัลลังก์กูกินเสียวตลอดเวลาว่านัทจะเป็นคนที่ต้องล่วงจากบัลลังก์แต่พอเขาได้ออกมาจากบอร์เดอร์ตรงนั้นน่ะกรอบตรงนั้นน่ะแล้วออกมาทำอะไรก็ได้อยากร้องอะไรก็ร้องเต้นอะไรก็เต้นไม่ต้องมาถูกกดดันคาดหวังว่ากูเป็นอัลฟาอยู่ต้องรักษาบัลลังก์กลายเป็นเสน่ห์ออกวีคนั้นน่ะสำหรับกูกินคือวีคที่แบบปลดล็อกและหลังจากนั้นนัทก็ดีขึ้นเป็นลำดับอย่างก้าวกระโดดเลยนะฮะคือนัทเป็นคนที่พื้นฐานร้องเพลงดีแต่เขาใช้เสียงได้โทนแบบเดียวลิ้นชักของสีสันในชีวิตเขามันน้อยแต่พอเราได้คุยแล้วครับผมชอบที่นัทอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาเป็นแบบนี้เขาสนุกกับการที่เขาจะค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆของนัทอ่ะผมรู้สึกว่านี่แหละเดี๋ยวเพลงเดบิวต์ที่คนจะได้ดูคุณจะได้เห็นนัทในอีกเฮ้ยนี่มันนัทที่แบบเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมวยนี่ค่ะก็มวยนี่ค่ะไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดีตอนแรกพี่เขาจะมีออปชันแบบให้เลือกแบบว่า3เพลงที่อยากทำมากที่สุดหมวยนี้ค่อนข้างจะเป็นคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆส่วนมากคงจะเชื่อใจตัวเองมากๆเวลาแบบว่าทำตรงเนี้ยท่าที่ฟรีสไตล์แบบว่าจะปล่อยให้ร่างกายไปของมันเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากเสือสิ้นลายเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมต้องแอคทีฟส่วนมากผมจะเป็นคนที่แพสซีฟมากๆแพสซีฟจนผมอาจจะแบบตัดขาดออกจากโลกไปเลยก็ได้ถ้าไปเทียบกับมันนี่ฮันนี่ที่ผมค่อนข้างจะแบบว่าแพสซีฟมากๆทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องแรปอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มีใครเข้ามาหาผมหรือว่าแบบตรงนี้ทำไงเงี้ยผมก็จะแค่เหมือนแบบเป็น follower ไปแค่นั้นแต่เหมือนพอเสือสิ้นลายเนี่ยผมต้อง take action กับการที่แบบเป็นคนช่วยเก็บท่าเต้นหรือว่าเป็นคนแบบช่วยทำให้เพื่อนในทีมแบบว่ามีความคิดไปในทางเดียวกันอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบว่าทำงานจริงๆสักครั้งแบบว่าแบบจากที่แบบผมคิดว่าผมไม่ได้ทำงานมากๆมาตลอดเอาเพลงอะไรมาวันนี้ Mirror ครับ แล้วจริงเพลงเนี้ยคือ3คนไงแต่วันนี้ฮงอ่ะโชว์คนเดียวละมีเรื่องก็เป็นอีกโชว์ที่ผมอาจจะไม่คอยพูดถึงมากเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่กล้ากลับไปฟังมันเยอะด้วยจะมีตุ้ยที่แบบว่าคอยเปิดให้ผมฟังตลอดว่าพี่เนี่ยโอ้โหเปิดมิเลอร์ให้พี่พงษ์ดิว่าอะไรตุ้ยพอหยุดการทำแบบโชว์เดี่ยวมันทำให้ผมแบบเข้าใจศิลปินเดี่ยวมากขึ้นแบบว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เขาคนเดียวงานทุกอย่างมันจะมาลงที่เขาค่อนข้างที่จะแบบว่ายากแล้วด้วยเฟรมเวลาที่แบบว่าค่อนข้างจะน้อยมันแบบว่าทำให้บางอย่างเราลืมทำมันไปเหมือนยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่าไหร่จุดโหว่ช่องโหว่เรายิ่งมากขึ้นเท่านั้นผมคาดหวังมากเลยโดยเฉพาะคุณพงษ์นะฮะ คาดหวังมากเลยกับเพลงนี้คือผมว่าโชว์นี้ต้องแบบต้องกรี๊ดดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างที่ Sexy Lady เป็นโชว์หนึ่งที่ผมชอบมากๆถึงแบบที่สุดในรายการเพราะแบบว่ามันคือ attitude ที่แบบผมเสพมันมาตลอดแล้วแบบว่าผมน่าจะเข้าใจมันมากที่สุดเป็นครั้งนึงที่ผมไม่ต้องคิดว่าผมต้องแอคยังไงหรืออะไรเงี้ยผมออกมาจาก instinct ตัวเอง 100% เขาค่อนข้างที่แบบว่าใช้ใจในการทำงานแบบเยอะมากไม่ถึงแบบจะปล่อยไปตามธรรมชาติของตัวเองซึ่งเราก็คิดว่าพี่ฮงเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังไงตอนเดบิวต์ก็ต้องมีชื่อเขาแน่ๆฮงเขาจะเก่งเรื่องเต้นมากๆแบบเขาเต้นลายได้แบบ
สุดยอดสวยมากแล้วว่าเวลาเต้นนะครับผมจะดูเขาเต้นตลอดแล้วก็คอยปรับมาใช้กับตัวผมเอง แล้วผมรู้สึกว่าเขาเท่มากเวลาเขาแรปภาษาอังกฤษนี่คือแบบโหผมฟังไม่ออกนะแต่มันเท่มาก ฮงอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่กูกินว่าอ่านยากในฐานะผู้สอนนะฮะเพราะไม่รู้ว่าฮงควรต้องดันไปทางไหนเพราะถ้าพูดถึงเรื่องร้องเลยเนี่ยในวันแรกของฮงอาการน่าเป็นห่วงวีคที่ครูกรีนเห็นว่าฮงพัฒนาอย่างโดดเด่นในเรื่องการร้องคือวีคที่ฮงได้เริ่มแรปฮะเราก็เริ่มเห็นภาพฮงชัดขึ้นมากกับการที่เฮ้ยหรือว่าฮงมันจะมาวะ เพราะว่าจริงๆเรากับเอาเนี่ยตอนที่เจอเด็กทุกคนเราก็บอกเลยว่าฮงเด็กคนนี้คือมีพรสวรรค์สูงคือเป็นเพชรเลยฮงเนี่ยเป็นคนที่มีมิติในการแสดงแล้วก็คือทัชเรามากเราว่าฮงเป็นหนึ่งในอัลฟาของเราบอกเขาอย่างนี้ตลอดสิ่งที่เรารู้สึกว่าฮงมีมาตลอดเลยคือเสน่ห์เฮ้ยเด็กคนเนี้ยคือความมหัศจรรย์ของการแบบทวิสต์คาแรคเตอร์ของจริงเขามีเสน่ห์โดยที่เขาไม่ต้องพยายามเลยนี่คือสิ่งที่ฮงให้เรามาตั้งแต่วันเดย์วันจนถึงวันเนี้ยเขายังให้เรามาแล้วยังให้สูงขึ้นมาเรื่อยๆเชิญพบกับน้องเลโก้ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอกรรมการและเป็นครั้งแรกที่เราจะได้การตัดสินแบบด้วยความที่เราเป็น 27 หมาป่าที่เป็นเบต้าเราเปิดตัวมาด้วยการเป็นเบต้าทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงก็ได้ให้เราแบบว่าเป็นตัวเรามากที่สุดและเห็นสีเรามากที่สุดอกยกตัวไม่ต้องคิดอะไรมากคำว่าแฟนไม่ต้องคิดอะไรมากขอกันอะไรมากขอกันFirst impression ของกรรมการทุกคนก็ค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็แบบอึ้งกับการเต้นของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ในโชว์นี้ก็มีข้อผิดแบบบกพร่องในเรื่องของเสียงร้องบ้างเพราะด้วยความที่ยังร้องไม่แข็งแรงมากขนาดนั้นยิ่งเธอต้องเรียกของมันต้องไม่ได้ของมันต้องไม่หลังจากที่ได้รับคอมเมนต์มา EP แรกเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าแบบมันยังเป็นข้อจุดอ่อนที่ยังเห็นได้ชัดของเราเราก็เลยต้องแบบเรียนมาเรื่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆจำได้ว่าวีคแรกๆเนี่ยฮะของรายการผมจะโดนเรื่องร้องตลอดเลยจะมีคอมเมนต์ร้องจากกรรมการทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราว่าโอเคเราต้อง work harder มากกว่าเดิม work hard ไปเรื่อยๆฮะมันจะมีอยู่วีคนึงฮะที่เลโก้จะต้องเพอร์ฟอร์มเพลงถามคำถ้าเลโก้กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนตรงนี้นะกล้าเล่นแรปแบบนี้นะกล้ายิงโน้ตแปลกๆแบบนี้นะเลโก้จะไปได้ไกลแล้วใครก็จะฉุดเลโก้ไม่ได้เลยซึ่งวีคนั้นเลโก้ให้ความร่วมมืออย่างดีมากเพราะเขาได้โอกาสในการทำโชว์เดี่ยวโชว์ถามคำเป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบเลือกที่จะเปลี่ยนช่องเสียงตัวเองเพื่อให้เห็นแบบสีใหม่ๆของตัวเองให้คนดูได้เห็นแบบอะไรที่มากขึ้นให้กรรมการได้เห็นอะไรใหม่ๆจากเราเนี่ยมาตรฐานของเลโก้มันดีแบบนี้มาตั้งนานแล้วไงแต่ความรู้สึกของพี่นะวันนี้พี่รู้สึกว่าคนอื่นก็ทำได้ตอนนั้นรู้สึกดาวมากเลยครับแบบรู้สึกท้อมากเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นสัปดาห์ที่โหดร้ายมากแล้วมันก็มีความคาดหวังแหละว่าแบบการซ้อมกับความพยายามของเราจะแบบว่าส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโชว์นี้เป็นจุดพลิกชีวิตผมเหมือนกันเพราะหลังจากนั้นแบบเราโดนนี้ปุ๊บเราก็ work harder มากกว่าเดิมอีกหลังจากที่เรา work hard มาประมาณนึงแล้วแล้วด้วยความที่ work harder แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่มันแบบเหมือนเป็นปมเราอยู่เราก็ยิ่งพยายามจี้ให้มันแบบเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้กลายเป็นแบบพอครั้งต่อมามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ4 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เลโก้ดูจะเป็นคนที่มีออร่าการเป็นไอดอลมากที่สุดจากที่แบบว่าทุกคนในรายการเลยยังไงน้องก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเรื่องการเต้นและสำหรับเลโก้นี่ผมพูดจนถึงตอนนี้ผมก็จะพูดอยู่ว่าโชว์ที่ผมชอบที่สุดในรายการที่ไม่ใช่ผมเป็นคนเปอร์ฟอร์มนะก็คือโชว์ถามคำของเลโก้น้องเขาช่วยทุกคนในทีมเลยเพราะเขาจะเป็นคนที่จำท่าได้ไวมากตอบเขาจะจำได้หมดเลยแล้วคือถ้ามีท่าไหนที่ผมแบบไม่แม่นหรือจำไม่ได้เขาก็จะคอยแบบบอกผมตลอดเลโก้เป็นคนเรียนรู้ไวมากทั้งเต้นทั้งร้องพอจับได้ปุ๊บก็อยากจะลองถึงแม้มันจะไม่ดีแต่คือแบบมีโอกาสให้ลองก็ลองซึ่งรู้สึกว่าเป็นข้อดีของเลโก้มากๆผมเห็นความชายในตัวเลโก้แล้วผมเชื่อว่าแบบเลโก้จะประสบความสำเร็จคือเลโก้เป็นคนที่ครีเอทีฟคนหนึ่งเพราะว่าเวลาแบบมีโชว์มีอะไรเงี้ยเหมือนแบบจะนั่งโยนไอเดียกันว่าจะทำอะไรจะทำตรงไหนให้โชว์มันออกมาเป็นในมูดไหนบ้างแบบวางมูดโทนแล้วผมรู้สึกว่าเลโก้เป็นคนที่แบบครีเอทีฟ
คนหนึ่งแล้วก็เรื่องเต้นก็คือ number one สุดยอดระดับโลกยิ่งใหญ่ประเทศไทยล้านโลกอยู่แล้ว เราว่ามันค่อนข้างเพอร์เฟกต์สำหรับเรา แต่ว่าสิ่งที่ยากจริงๆ ตอนนั้นที่เป็นโจทย์ไหมเราตลอดคือทำยังไงก็ได้ให้เลโก้มากกว่าเต้น หรือเต้นที่คนไม่เคยเห็น สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือเขาตั้งใจทำมันจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่แบบเดี๋ยวผมไปเรียนร้องเพลงผมก็คงร้องเพลงดีขึ้นเองแหละมันไม่ใช่อ่ะเขาตามหาสิ่งนั้นอ่ะเขามีความตามหาสิ่งนั้นจริงๆว่าผมจะต้องทำยังไงล่ะครับผมถึงจะร้องเพลงได้เพราะขึ้นอ่ะมันเป็นวิธีนี้แล้วรู้สึกว่าว่ะมันดีใจจังเลยอ่ะที่น้องเป็นคนแบบเนี้ย ได้ไม่ยืนข้างๆเรากับอยู่ในฝันที่ต้องตื่นเสมอ ผมรู้สึกว่าไฟนอลมันค่อนข้างจะตึงเครียดมากๆครับถึงแม้เรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแต่ว่าเราก็ยังกังวลจนถึงแบบก่อนขึ้นแสดงเลยเพราะว่ามันเป็นไลฟ์ด้วยแล้วก็ผมคิดว่าเราทำดีที่สุดในตอนนั้นของเราก็ความรู้สึกตอนทำเพลงโชว์สุดท้ายใช่ไหมครับถ้าพูดตรงๆผมรู้สึกกดดันมากเพราะว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่แบบจะได้ทำในโปรเจกต์อัลฟาแล้วก็เป็นเพลงที่ตัดสินด้วยว่าผมจะได้เป็นหนึ่งในอัลฟาหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ผมรู้สึกกดดันมากตอนนั้นการที่เราได้เจ๊มันแย่กว่าถูกเจออยู่เจอโกหกจนชินแค่เพียงเธอได้พูดเรื่องจริงซะดีกว่าโอ้โหและผู้ที่ได้ตำแหน่งอัลฟาเป็นคนแรกของรายการคือวิลเลียมครับเลโก้ตุ้ยฮงนัทครับแล้วก็ใกล้สเต็ปของการรีวิวอีก1สเต็ปนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาบอกชื่อวงก็คือเป็นสเตจเนมของทั้ง5คนนะครับว่าวงนี้มันจะเดบิวต์ออกมาว่าชื่ออะไรมันลุ้นผมตั้งใจวันนี้มานานมากเอายังพร้อมยังเข้าแล้วยังผมยังตัดลิ้นไปเลยอ่ะลิ้นใหญ่มากเลยค่อนข้างตื่นเต้นน้องยังตื่นเต้นเลยน้องยังทักชื่อวงนะครับอย่างเป็นทางการของพวกเราทั้ง5คนนะครับที่จะทำการรีวิวนะครับชื่อวงว่าชื่อวงว่าวงไลแคนครับก็สำหรับชื่อวงน้องๆไลแคนนะครับต้องเล่าก่อนว่าจริงๆเรามีนอมินีอยู่หลายชื่อแหละเพราะว่าเราก็พยายามที่จะคิดต่อยอดจากรายการโปรเจกต์อัลฟาเพราะว่าโปรเจกต์อัลฟาคอนเซ็ปต์มันก็คือหมาป่าใช่ไหมครับไลแคนเขาคือคนปกติที่อยากจะแปลงร่างเป็นหมาป่าตอนไหนก็ได้ผมรู้สึกมันเหมือนน้องๆอ่ะเราอยู่กับน้องเยอะเรารู้เลยว่าแอสน้องความเป็นน้องๆความเป็นเด็กๆอะครับเขาก็ยังมีความเด็กของเขาเพราะเขาอายุไม่เยอะเลยอะแต่พอเขาขึ้นออนสเตจอะเขาเหมือนเขามีพลังพิเศษแล้วเขากลายเป็นอีกคนไปเลยคำว่าไลแคนมันอธิบายน้องๆทั้ง5คนได้อย่างแบบตรงจริงๆ LYK เนี่ยมันก็คือ Let You Know แต่พอเราเลือกชื่อวงว่าไลแคนนะครับคำว่า Let You Know ครับคำว่า No ที่แปลว่ารู้อะ KNOW อะมันก็เป็น KN พอดีสุดท้ายแล้ว LYKN นะครับมันก็เลยสามารถย่อเป็นคำว่า Let You Know ได้เหมือนกันซึ่งมันก็เป็นความหมายที่ดีมากๆก็คือว่าเดี๋ยวจะทำให้คุณได้รู้นะว่าฉันคือหมาป่าแล้วคำนี้มันอยู่ในเพลงดันอยู่ในเพลง The Alpha ในรายการด้วยผมรู้สึกว่ามันรีเลทหลายอย่างดีเหมือนกันเนาะโดยที่เราก็
ไม่คิดว่ามันจะรีเลทได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าคำว่าไรแค่นมันอธิบายน้องๆทั้ง5คนได้อย่างแบบตรงจริงๆครับความพิเศษก็คือว่าตอนนี้พวกเขามีชื่อวงแล้วครับกล้องพร้อมนะกล้องพร้อมน้องๆพร้อมไหมพร้อมแล้วนี่คือการแนะนำตัวในฐานะวงบอยแบนด์อย่างเป็นทางการครั้งแรกครับ3 2 1 วิลเลจิโนสวัสดีครับพวกเราไลแคนครับและนี่คือไลแคน ตอนนั้นเป็นการประกาศชื่อวงครั้งแรกใช่ไหมครับในงานแถลงข่าวมันรู้สึกแบบเหมือนเราก้าวขาเข้าไปอีกข้างหนึ่งแล้วก่อนที่เรากำลังจะเป็นศิลปินคือเราได้ประกาศชื่อวงไปเรียบร้อยแล้วตอนนั้นมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วที่เราจะได้ทำเพลงเดบิวต์ออกมาแล้วก็โชว์แฟนๆว่าเพลงเดบิวต์ของเราเป็นยังไงก็วันแถลงข่าวรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเหมือนแบบเราก็เพิ่งรู้ชื่อวงก่อนหน้านี้ไม่นานแล้วก็เราก็จะได้ประกาศให้คนรู้ว่า5คนนี้มันชื่ออะไรเหมือนแบบตั้งชื่อให้ลูกอะไรเงี้ยทุกคนแฮปปี้ที่มี5คนนี้อยู่เราไม่อยากประสบความสำเร็จโดยตัวคนเดียวอีกแล้วเราอยากมีอีก4คนอยู่ด้วยตลอดเป็น4คนที่ผมอยากจะร่วมทีมมากที่สุดน่าจะเป็นวงที่แบบว่ามีแต่คนเก่งไปหมดเพราะว่าต่างคนต่างเด่นในด้านต่างๆก็มาช่วยแชร์กันมาช่วยแบบฟิกซ์กันว่าใครเก่งด้านไหนก็ทำให้แบบวงมันแข็งแรงมากขึ้นผมให้วงไรแคนเลยนะเปรียบเสมือนแบบ Infinity Gauntlet อะทุกคนมีแต่ละสีหมดเลยเพราะว่าแบบทุกคนต่างที่มาจากต่างที่แต่แค่มีความฝันเดียวกันเรามีความสามารถที่ถนัดต่างกันแต่รวมกันมันออกมาดีแล้วก็ตรง Infinity Gauntlet เนี่ยตรงกลางอ่ะมันคืออัญมณีที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมฮะผมให้มันคือไรแคนก็คืออัญมณีที่6ถ้ามันไม่มีมันเราก็ไม่สามารถที่จะปรับธานอสได้อะไรอย่างเงี้ยและสำหรับเพลงนะครับที่จะเป็นเพลงเดบิวต์สำหรับน้องๆวงไรแคนนะครับก็เป็นเพลงที่ร่วมงานกันหลายฝ่ายมากครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เราได้ร่วมงานกับทีมเพลงฝรั่งชื่อทีมว่า Kennel ก็จะเป็นทีมที่ทำเพลงให้ศิลปินทั่วโลกอะไรเงี้ยครับซึ่งเพลงนี้ก็ถูกวางคอนเซปต์กันว่าอยากให้มันเป็นเพลงที่มีความสดใสแต่ไม่ได้น่ารักเป็นแบ๊วๆเป็นมีความแสบๆด้วยคาแรคเตอร์ของน้องๆเหมือนเป็นช่วงวัยรุ่นที่แบบว่าฉันก็จะโตแล้วนะฉันจริงจังนะแต่ฉันก็ยังมีความแบบเล่นนิดนึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่านี่แหละมันเป็นคาแรคเตอร์ของเพลงนี้น้องๆเพลงก็จะเป็นผมdevelop แต่งร่วมกันมากับทาง Kennel นะครับแล้วก็มีท่อนฮุกที่ได้พี่แอมมาแต่งทำนองท่อนฮุกให้นะครับพี่แอมอัจฉริยะนะครับแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยเราก็ได้พี่กอล์ฟโปสการ์ดนะครับที่แต่งเพลงทีป๊อปดังมากมายตั้งแต่ยุคกามิกาเซ่แล้วนะครับก็มาทำเนื้อร่วมกันกับผมด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าก็ได้ทำงานกับพี่ๆระดับตำนานจริงๆอ่ะระดับแบบท็อปประเทศจริงๆอะไรเงี้ยครับ อย่างเรื่องการร้องนี่คือเราเวิร์กหนักมากๆสำหรับการร้องเพราะว่าตัวผมเองยังไม่ได้ร้องแข่งขนาดนั้นมันเลยต้องทำให้เราต้องไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อทำให้เพลงเดบิวต์ออกมาแล้วมันปังที่สุดการฝึกระหว่างก่อนเดบิวต์มันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นผมชอบมากเลยเวลาได้รู้อะไรแบบลึกๆแบบว่ามันรู้สึกว่าแบบเราจะเข้าใจมันมากขึ้นแล้วแบบเราจะเราจะไม่มีคำถามกับมันมากผมได้ปูเบสิกใหม่แล้วก็ทำให้แบบตัวเองเต้นเก่งมากขึ้นเต้นได้ถูกล็อกถูกวิธีถูกทางที่สุดก็เหมือนฝึกฝนได้มากที่สุดก็ทำให้ตัวเองพร้อมรับกับวันเดบิวต์มากที่สุดครับผมเริ่มที่กลับมาใหม่5 6 7 go ก็สำหรับเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยากที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยทำมายากกว่า Very Very Small ยากกว่าเวลายากกว่าทุกอย่างทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องเต้นการแสดงออกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมทำกันบ้านกับเพลงนี้เยอะมากจริงๆเพลงนี้ครับสร้างมาโดยอิงจากคาแรคเตอร์ของพวกเราทั้ง5คนด้วยครับผมบอกได้เลยว่าจะมีความแบบว่าแสบซนนิดนึงมันจะมีความแบบว่าเป็นเพลงที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นที่กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ถ้าทุกคนเห็น MV หรือดูแดนพวกมันอาจจะคิดว่ามันแบบง่ายแต่จริงๆมันยากมากเลยเพลงนี้จะใส่ความสนุกไปค่อนข้างเยอะหมายถึงใส่ความเป็นตัวเด็กไปค่อนข้างเยอะมีวิธีการเล่นแบบเด็ก
ไทยแบบว่าการผิว วัยรุ่น ปาก วัยรุ่นการผิวปาก หรือวิธีการมองการจีบ อะไรเงี้ย สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใส่ไปค่อนข้างเยอะ และมีความเป็นทีป๊อปสูง ใช่ ไม่ได้ มีความเป็น มีแบบแพลตฟอร์มหรืออะไรที่เป็นแบบ แบบอื่น ใช่ ก็จริงๆ เพลงนี้ติดหูตั้งแต่วันแรกที่ได้ฟังเดโมรู้สึกว่าโดนอะรู้สึกว่าใช่แล้วก็รู้สึกว่าอินสปายในการทำงาน พวกเราตั้งใจทำกันมากอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆ ส่วนตัวผมเองผมก็ชอบเพลงนี้มากๆและคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบนะครับ แล้วก็รับรองจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็รอติดตามเพลงต่อๆไปได้เลยครับ ก็อีกไม่นานไลค์แคนก็จะมีเพลงเดบิวต์แล้วนะครับ ก็คงอยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมเพราะว่าเราตั้งใจทำมากๆแล้วผมคิดว่าเรา5คนยังสนุกไปกับมันตอนเต้นกับร้องผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะสนุกไปกับมันด้วยเวลาได้ฟังเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับแล้วก็ถ้าเราไปเล่นที่ไหนก็อย่าลืมไปดูที่นั่นด้วยนะครับ พวกเราเต็มที่ทุกวิธีการเลยครับทุกโปรเซสในการทำงานพวกเราตั้งใจแล้วก็คิดมาอย่างดีแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมเพราะว่าเราใส่ความเป็นตัวเองเยอะมาก เราอยากให้ทุกคนเห็นสีใหม่ของวงการทีป๊อปครับผม เราพยายามกันมากจริงๆเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อมันคืออะไรแล้วก็เต็มที่กับมันมากจริงเพื่อนๆรวมถึงตัวผมด้วยเราแบบอยากให้ทุกคนเห็นตุ้ยในเพลงนี้ออกมาแพรวๆจริงๆเลยแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนรอติดตามมาก ครับแล้วนี่ก็เป็นผลงานแรกของผมจริงๆก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ตามล่าฝันเนี่ยแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของผมแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆว่าซิงเกิลแรกของผมเนี่ยจะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันครับ